งโตสั่งได้เลยนะคะสั่งได้เลยเหรอครับใช่มีโจทย์ไหมครับไม่ให้เขาบอกเลขเอาเลยถามได้เลยใช่ไหมชื่ออะไรนะครับข้อซอยไหนบวกเลขให้ดูหน่อย1 บวก 250,000 บาทแรกมาแล้วนะจ๊ะไปแล้วข้อหนึ่งได้แล้ว50,000ไหนมิมี่สวัสดีหน่อยครับสวัสดีค่ะมิมี่สวัสดีสิครับเก่งมากในใจเนี่ยหวั่นแล้วนะเอายังไงครับทุกคนภารกิจนี้ถือว่าอีก 50,000 บาทค่ะอาริจิหมอบแล้วกลิ้งลิจิครับ50,000กลิ้งแล้วหมอบไปลูกกลิ้งแล้วกลิ้งยังไงคะลิจีหมอบแต่กลิ้งครับกลิ้งถ้าลิจิไม่กลิ้งพี่จะกลิ้งเองแล้วนะจะหมุนแล้วนะคุณโกว่าชื่ออะไรครับเสือน้อยครับชื่อเสือน้อยคะเสือน้อยครับคลานหน่อยครับผมนะอันเนี้ยตอนเนี้ยสิงคลานแล้วนะเสือน้อยคลานได้ไหมลูกเสือน้อยดมอีกนิดนึงเอาขาลงน้อยจะเฉลยดีไหมเสือน้อยเอางี้ไหมเราให้โอกาสสิงโตเลือกอีกครั้งหนึ่งสิงโตต้องเป็นคนสั่งนะจ๊ะใจชื้นแล้วนะข้าวซอยโอ้น่ารักมากเลยใจชื้นแล้วภารกิจนี้ถือว่าโอเคน้องชื่ออะไรนะครับผมน้องชื่อคุณชายศรีค่ะชื่ออะไรนะครับคุณชายศรีชื่อพ่อของเราอีกคุณชายศรีจะแกล้งตายได้หรือไม่ตอนนี้ก็เหมือนน้องแกล้งตายอยู่ดูซิสิงโตทำให้ได้นะใช่สิครับใช่สิแกล้งตายให้ดูหน่อยได้ไหมน้องชายสิครับชายสินอนได้ไหมครับแกล้งตายไม่ได้นอนเฉยๆก็ได้นะเราจะให้เวลาคุณชายสี่นะชายสี่5 ชั่วโมง50,000 บาทชายสี่กับ50,000 บาทน้องกำลังเมินเอาแล้วเรามีเวลาให้นะคะติ๊กต๊อกสิงโตสั่งคำสั่งให้ลองสิถ้าน้องชายสี่ไม่ตายไม่แกล้งตายคือสิงโตคือตายแทนแล้วนะเห็นหน้าน้องแล้วเอาเป็นว่าอย่างนี้น้องอาจจะตกใจเสียงแรงอาจจะคนเยอะเพราะว่าคนเยอะแต่ว่าสิงโตพี่ไม่ได้ทำอะไรทุกคนคะทุกสิ่งทุกอย่างการตัดสินใจตอนนี้อยู่ที่คุณกบคนเดียวเท่านั้นแล้วนะคะ